ทีมนักวิจัยตีพิมพ์การค้นพบในวารสาร Astrophysical Journal พวกเขาค้นพบคลื่นวิทยุที่คล้ายคลึงกันถึง 11 ครั้งโดยทั้งหมดมาจากตำแหน่งเดียวกันคลื่นวิทยุปริศนาจากห้วงอวกาศอันไกลโพ้นยังคงเป็นโจทย์อันน่าตื่นตาให้กับวงการดาราศาสตร์และฟิสิกส์ได้ถกเถียงอยู่เสมอแล้วใครหรืออะไรที่ส่งมาแต่ครั้งนี้มันน่าแปลกใจเป็นพิเศษเพราะคลื่นสัญญาณวิทยุถูกส่งมาถึง 6 ครั้งใช้เวลาแต่ละครั้งเพียงไม่กี่มิลลิวินาทีตั้งแต่ปี 2007 เป็นต้นมามีการค้นพบ FRB ราว 18 ครั้งและมันยังคงเป็นปริศนาตั้งแต่นั้นมาคาดว่าสัญญาณวิทยุเดินทางไกลกว่า 3,000 ล้านปีแสงจากกลุ่มดาวสารถีหรือออริกาและมันไม่ใช่เหตุการณ์ระเบิดเพียงครั้งเดียวจากการปะทะของเทหะวัตถุในจักรภพหรืออาจจะมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นในทุกๆวันมีการคาดการณ์ว่าสัญญาณ FRB เกิดขึ้น 2,000 ครั้งในแต่ละวันแต่ส่วนมากมีสัญญาณสั้นๆเพียงชั่วครู่จนเทคโนโลยีที่เรามีในขณะนี้ไม่สามารถจับสัญญาณได้ทัน Brief สัญญาณวิทยุปริศนาส่งตรงมาจากนอกโลกถึง 6 ครั้งจากตำแหน่งเดียวกันเสียงโลหะที่น่ากลัวคืออะไรจากอวกาศมนุษย์ต่างดาวส่งสัญญาณให้เราหรือไม่ในที่สุดนักวิทยาศาสตร์อาจค้นพบแหล่งที่มาของเสียงแปลกๆจากอวกาศเราเรียนรู้มากมายเกี่ยวกับเอกภพแต่ยังมีอีกมากมายที่เรายังไม่รู้โดยเฉพาะความลึกลับอย่างที่ทำให้จิตใจของนักวิทยาศาสตร์ทรมานมานานหลายปีในปี 2007 นักวิจัยจับสัญญาณวิทยุแปลกๆที่มาจากสถานที่หลายพันล้านปีแสงเหล่านี้ไม่ได้เป็นสัญญาณวิทยุครั้งแรกที่นักวิทยาศาสตร์เคยได้ยินมาจากห้วงอวกาศพวกมันเป็นสิ่งที่รู้จักกันในชื่อของการระเบิดของคลื่นวิทยุ FRB นักวิทยาศาสตร์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Fast Radio Burst หรือ FRB หรือสัญญาณคลื่นวิทยุที่มาจากนอกโลกมีความเข้มทางสัญญาณสูงและเกิดขึ้นในช่วงเวลาชั่วเสี้ยววินาทีแต่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถชี้ชัดที่มาที่ไปถึงปรากฏการณ์ดังกล่าวได้สามารถอธิบายได้ว่าเป็นคลื่นวิทยุสั้นๆที่มาจากเขตกาแล็กติกของจักรวาลการระเบิดเหล่านี้ซึ่งเราไม่ทราบแหล่งที่มาที่แน่นอนอย่างสมบูรณ์ใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีและมักปรากฏเพียงลำพังนักวิจัยที่ศูนย์ดาราศาสตร์ฟิสิกส์ฮาวาร์ดสมิธโซเนียนคาดว่าแหล่งที่มาของ FRBS เหล่านี้อาจเป็นเครื่องส่งสัญญาณขนาดมหึมา2 เท่าของโลกที่ขับเคลื่อนโดยแสงอาทิตย์ทฤษฎีที่ 2 ระบุว่าเสียง BBX เอกภพที่แข็งแกร่งดูเหมือนจะมาจากหลุมดำขนาดใหญ่หรือดาวนิวตรอนที่ทรงพลังยังไม่เคยปรากฏมานานกว่า 3,000 ล้านปีแสงจากโลกของเราในเนบิวลาดวงดาวที่มีศักยภาพเจสัน เฮสเซลรองศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยอัมสเตอร์ดัมและทีมนักวิจัยของเขาเชื่อว่าแหล่งที่มาของการระเบิดอาจเป็นดาวนิวตรอนหมุนรอบตัวซึ่งเป็นสถานที่ที่มีสภาพแวดล้อมแม่เหล็กรุนแรงเช่นหลุมดำที่ดูดฝุ่นและก๊าซเจสัน เฮสเซลมุ่งเน้นการวิจัยเกี่ยวกับการทำความเข้าใจดาวนิวตรอนแทนของดาวที่เหลืออยู่เหล่านี้ซึ่งเกิดจากการระเบิดของซูเปอร์โนวาเกิดจากวัสดุที่ค่อนข้างต่างจากที่เราพบบนโลกดังนั้นดาวนิวตรอนจึงเปิดโอกาสให้เราได้เข้าใจความสุดขั้วของจักรวาลเจสันจะแบ่งปันสิ่งที่เขาค้นพบเกี่ยวกับสิ่งที่น่าสนใจและลึกลับที่สุดที่เกิดขึ้นในทางดาราศาสตร์ในขณะนี้การระบุแหล่งที่มาของ FRB นั้นเหมือนกับการเห็นแสงแฟลชของกล้องในห้องที่มืดมากจากนั้นพยายามหากล้องในที่มืดยิ่งไปกว่านั้นห้องนี้มีขนาดเป็น1,000 ล้านปีแสงนักวิทยาศาสตร์
ระบุว่ามี FRB จำนวนมากและส่วนใหญ่จะดูเหมือนเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียวสิ่งนี้ทำให้พวกเขาคาดการณ์ว่าพวกเขาจะสามารถสร้างเหตุการณ์ความหายนะบางอย่างเช่นดาวนิวตรอนซุดตัวลงไปในหลุมดำอย่างไรก็ตามความลึกลับนั้นลึกมากขึ้นในปีพ.ศ. 2559 เมื่อนักวิจัยค้นพบ FRB ที่ดูเหมือนว่าจะเกิดซ้ำการค้นพบนี้ที่รู้จักกันในชื่อ FRB 121,102 หมายความว่าอย่างน้อยในกรณีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียวไม่สามารถอธิบายได้ตั้งแต่นั้นมานักวิจัยสามารถติดตามสัญญาณวิทยุเหล่านี้กลับไปยังพื้นที่ก่อตัวดาวฤกษ์ของกาแล็กซี่แคทที่ห่างออกไป 3,000 ล้านปีแสงและตอนนี้กำลังทำงานเพื่อหาสาเหตุทฤษฎีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดอย่างหนึ่งคือการระเบิดเกิดขึ้นจากสนามแม่เหล็กที่เพิ่งก่อตัวขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ดาวนิวตรอนหมุนรอบตัวที่มีสนามแม่เหล็กสูงมากแต่ด้วยการทำซ้ำ FRB 121,102 เป็นความผิดปกติสำหรับ FRB ส่วนใหญ่นักวิทยาศาสตร์ไม่ทราบว่ามาจากไหนหรือเกิดจากอะไรในการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Science ทีมนักวิจัยนานาชาติได้ประกาศว่าพวกเขาได้ค้นพบ FRB ตัวเดียวมาจากไหนกาแล็กซี่ที่ห่างออกไป 4,000 ล้านปีแสงการระเบิดที่ชื่อว่า FRB 18,092 ได้รับการระบุเป็นครั้งแรกในเดือนกันยายนปี 2018 โดยใช้กล้องโทรทัศน์วิทยุ Array Pathfinder ASKAP ขนาด 36 เสาออสเตรเลียหลังจากเหตุการณ์เริ่มต้นนำทีมโดยคริส บันนิสเตอร์ของเครือจักรภพวิทยาศาสตร์และองค์กรวิจัยอุตสาหกรรมแห่งออสเตรเลีย CSIRO ใช้ความแตกต่างเล็กๆน้อยๆในเวลาที่แสงจากสัญญาณไปถึงเสาอากาศกล้องโทรทัศน์ต่างๆเพื่อซูมเข้าที่ FRB ไม่เพียงแต่พวกเขาสามารถติดตามมันไปยังกาแล็กซี่ที่มันมาจากพวกเขายังสามารถค้นหาตำแหน่งภายในกาแล็กซี่ในชานเมืองทางช้างเผือกมันเป็นกาแล็กซี่ที่มีค่าเฉลี่ยมากไรอัน คาร์นันผู้เขียนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสวิมเบิร์นแห่งออสเตรเลียบอกกับ Newsweek การระเบิดเกิดขึ้นจากนอกเมืองห่างจากใจกลางกาแล็กซี่ความประทับใจที่แสดงการตรวจจับตำแหน่งของ FRB 180,924 Galaxy ที่มาจากแตกต่างจาก FRB 121,102 เป็นอย่างมากถ้ากาแล็กซี่ใดมีประชากรเป็นตัวเอกเก่าเชนนอนกล่าวทีมไม่ทราบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าทำให้เกิดการระเบิดและพบว่าสถานที่ตั้งของ FRB ที่รู้จักกัน2แห่งนั้นแตกต่างกันมากทำให้เกิดถามมากขึ้นนักดาราศาสตร์ที่ให้คำอธิบายสำหรับการระเบิดทางวิทยุอย่างรวดเร็วและจะต้องชั่วคราวเมื่อค้นพบนี้เชนนอนกล่าวทฤษฎีจำนวนมากที่ทำให้เกิด FRBS ถูกสร้างขึ้นรอบๆเลอพิเตอร์ตัวกาแล็กซี่โฮสต์และสภาพแวดล้อมความจริงที่ว่าโฮสต์นั้นมีความแตกต่างกันมากหมายความว่าถ้ามีแหล่งกำเนิดเดียวแหล่งเดียวก็จะต้องคิดใหม่นอกจากนี้เขายังกล่าวว่าเนื่องจากมี FRB หลายพันตัวบนท้องฟ้าทุกวันเหตุการณ์ภัยพิบัติครั้งเดียวอาจไม่เพียงพอที่จะอธิบายสัญญาณลึกลับเหล่านี้มันต้องเป็นเหตุการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นค่อนข้างสม่ำเสมอการค้นพบนี้ได้รับการต้อนรับจากนักดาราศาสตร์เจสัน W.T. เอสเตอร์จากมหาวิทยาลัยอัมสเตอร์ดัมซึ่งไม่ได้มีส่วนร่วมในการศึกษากล่าวว่ามันเป็นผลเชื้อเขาบอก Newsweek เพื่อให้เข้าใจถึงแหล่งกำเนิดทางกายภาพของ FRB และไม่ว่าจะมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้า FRB หลายประเภทหรือไม่เราจำเป็นต้องมีการแปลที่แม่นยำซึ่งระบุชื่อกาแล็กซี่โฮสต์ของแหล่งเหล่านี้ได้อย่างชัดเจน
ข้อเท็จจริงที่ว่า FRB นี้อยู่ในโฮสต์กาแล็กซีที่ค่อนข้างแตกต่างจากกาแล็กซีแคะแห่ง Repeater ตัวแรก FRB 121,102 แสดงให้เห็นว่าพวกเขาอาจมาจากวัตถุประเภทต่างๆและ FRBS ที่เกิดขึ้นซ้ำๆและไม่เกิดขึ้นนั้นมาจากแหล่งกำเนิดที่แตกต่างกันทางกายภาพอย่างไรก็ตามเพื่อให้เราสามารถสร้างภาพที่ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นพอโซจาก Dominion Radio Astrophysical Observatory ของแคนาดาซึ่งไม่เกี่ยวข้องด้วยบอกกับ New Weeks การแปลครั้งที่2ที่นำเสนอแตกต่างจาก FRB ภารกิจการตามหา FRB หรือสัญญาณนอกโลกยังเป็นมนต์เสน่ห์อันน่าหอมหวนของจักรภพมันตั้งคำถามว่าแท้จริงแล้วกำลังเกิดเหตุวิปลาสอะไรในจักรวาลอันไกลโพ้นความปั่นป่วนส่งผลอะไรกับโลกใบเล็กๆของเราหรือว่าใครหรืออะไรพยายามสื่อสารกับเรา